ดูที่หน้า102นะคะจะเป็นเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำเสียงดังเสียงค่อยนะคะอันนี้เราจะได้ยินอยู่ทุกวันนะคะว่าไอเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันคืออะไรเสียงดังเสียงค่อยมันคืออะไรเราพอรู้อยู่ใช่ไหมคะเราจะมารู้กันนะคะว่าส่วนของเสียงนะคะแต่ละเสียงมันแตกต่างกันยังไงทำไมมันถึงเรียกว่าเสียงสูงเสียงต่ำทำไมถึงเรียกว่าเสียงดังเสียงค่อยนะคะอันแรกมารู้จักเสียงสูงเสียงต่ำก่อนนะคะหนูดูที่รูปกีตาร์นะคะ มันจะมีสายที่แตกต่างกันนะคะ รู้จักกีตาร์ใช่ไหมคะ มันจะมีอยู่6 สายใช่ไหมของเราอะแล้วทีเนี้ยมันจะมีสายแต่ละสายที่มันแตกต่างกันใช่ไหมคะหนูสังเกตดูว่าสายที่มันเล็กที่สุดเสียงมันเป็นยังไงลูก เสียงมันจะเล็กๆใช่ไหมคะหนูเปิดไมค์ตอบใช่ค่ะนะคะ ใช่ค่ะอ่าเสียงที่มันเล็กๆนะคะ ที่มันเส้นเล็กๆมันจะเกิดเสียงแหลมๆนะคะ ส่วนเสียงที่มันส่วนเส้นที่มันใหญ่ๆมันจะดังปึ้งแล้วมันก็จะแบบเป็นเสียงใหญ่ๆโทนหนาๆนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าเสียงทุ้มนะคะ เสียงที่มันเล็กๆแหลมๆเขาเรียกว่าเสียงแหลม ส่วนเสียงที่มันดังแบบหนาๆนะคะ มันจะเป็นเสียงทุ้มนะคะเอามาดูเสียงสูงเสียงต่ำกันก่อนนะคะ เสียงสูงเสียงต่ำนะคะ ก็คือมันเกิดจากความถี่ของการสั่นของเสียงนะคะ ที่มันจะเกิดเสียงได้นะคะ มันต้องเกิดการสั่นก่อนนะคะ เช่นเวลาหนูดีดกีตาร์หนูจะเห็นว่าสายมันสั่นนั่นแหละค่ะมันทำให้เกิดเสียงคือมันสั่นมันก็เลยเกิดเสียงนะคะต้องสั่นก่อนนะคะ ถึงจะเกิดเสียงทุกอย่างเลยนะคะ ที่มันสั่นเช่นเราเอาลองเอาก้อนหินลงไปปาในน้ำนะคะ ถ้าเป็นก้อนเล็กๆมันจะดังแบบ มันจะดังแบบจ๋อมแป๊บเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าเสียงมันจะดังเสียงมันจะออกแหลมๆแล้วหนูสังเกตดูที่คลื่นน้ำนะคะ มันจะเกิดคลื่นน้ำขึ้นไปเรื่อยๆเป็นวงออกไปแล้วสังเกตได้ว่ามันเกิดเสียงเพราะว่ามันสั่นนะคะ เพราะว่าหินมันตกลงไปในน้ำปุ๊บมันเกิดเสียงปุ๊บแสดงว่าตรงนั้นมันสั่นเราจะสังเกตง่ายๆว่าที่น้ำมันเป็นคลื่นตรงนั้นแหละค่ะคือการสั่นของมันนะคะหรือว่าดูที่เส้นของเส้นกีตาร์ก็ได้ค่ะเวลาเราดีดมันจะมีเสียงเราจะสังเกตดูแล้วมันจะสั่นนะคะต้องสั่นก่อนนะคะถึงจะเกิดเสียงแล้วทีนี้สั่นถ้าสั่นด้วยความถี่ที่แบบสมมติว่านี่คือเส้นการสั่นนะคะจะมองเห็นปากกาครูไหมอันนี้คือการสั่นของมันสั่นแบบทีแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ามันสั่นถี่นะคะ เพราะว่ามันสั่นแบบขึ้นลงแบบรวดเร็วก็คืออันนี้เขาเรียกว่าสั่นถี่นะคะ ส่วนถ้ามันห่างๆแบบนี้ปุ๊บมันค่อยๆสั่นอย่างนี้ขึ้นลงอันนี้เขาเรียกว่าความถี่ต่ำนะคะ ถ้าสั่นแบบนี้สั่นแบบขึ้นลงแบบถี่ติดกันอันนี้เขาเรียกว่าความถี่มันสูงนะคะ ถ้าเป็นแบบที่2แบบนี้เขาเรียกว่าความถี่ต่ำฉะนั้นนะคะถ้ามีความถี่แตกต่างกันแล้วแสดงว่ามันเสียงชื่อเสียงของมันก็ต้องแตกต่างกันด้วยนะคะเขาบอกว่าที่สั่นด้วยความถี่สูงนะคะจะเกิดเป็นเสียงสูงนะคะอะไรก็ตามที่สั่นเร็วๆทีๆนะคะจะทำให้เกิดเสียงสูงนะคะถ้ามันสั่นด้วยความถี่ที่มันต่ำคือค่อยๆสั่นนะคะสังเกตลองดีดยางก็ได้เอามือมานิ้วชี้กับนิ้วโป้งมาแล้วก็เอายางมาวงไว้2 นิ้วแล้วหนูลองดีดดูระยะที่มันทีหนูลองเอานิ้วชี้ขยายออกนิดนึงแล้วหนูดีดหนูจะรู้สึกว่ามันสั่นเร็วมากจนเราไม่สามารถสังเกตได้พอเราเอานิ้วห่างออกมาอีกเราลองดีดระยะการสั่นมันจะต่างกันก็คือเราจะเห็นระยะมันสั่นได้เลยก็คือมันสั่นน้อยขึ้นหรือว่ามันสั่นได้แบบช้าลงนะคะมันจะเป็นแบบนี้
ถ้าเราดีดยางแบบระยะใกล้ๆมันจะสั่นแบบนี้เลยแป๊บเดียวถ้าเราดีดยางระยะแบบไกลๆระยะห่างๆนะคะมันจะเกิดความถี่ที่มันน้อยหรือว่าต่ำนะคะความถี่สูงทำให้เกิดเสียงสูงความถี่ต่ำทำให้เกิดเสียงต่ำนะคะแป๊บนึงนะลูกอย่างนี้นะคะถ้าเกิดเสียงสูงจะสั่นสะเทือนด้วยความถี่มากนะคะถ้าสั่นสะเทือนด้วยความถี่น้อยจะเกิดเสียงต่ำนี่นะคะมองเห็นที่จอครูใช่ไหมคะแล้วเรามาดูกันว่าเสียงสูงเสียงต่ำเป็นยังไงสมมติว่าเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายคนไหนเสียงสูงกว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงค่ะผู้หญิงนะคะแล้วแล้วสายกีตาร์สายเล็กกับสายใหญ่อันไหนเสียงสูงก่อนหนูแยกออกได้ไหมเสียงเส้นเล็กกับเส้นใหญ่อันไหนมันเสียงสูงกว่าเส้นเล็กค่ะเส้นเล็กหรือว่าไอ้รูปเมื่อกี้รูปของอันเนี้ยตัวเนี้ยอันที่ยาวๆหรืออันที่สั้นๆมันเสียงสูงกว่าใครเคยตีไหมอันไหนที่มันเสียงสูงกว่าอันเล็กๆค่ะอันเล็กๆมันจะเกิดเสียงสูงมากกว่าใช่ไหมคะแสดงว่าเราแยกเสียงสูงกับเสียงต่ำออกแล้วเนาะพูดง่ายๆว่าถ้ามันจะเกิดเสียงสูงนะคะนักเรียนวัตถุตัวนั้นวัตถุของแหล่งกำเนิดเสียงต้องมีลักษณะเป็นยังไงอันนี้ก็คือลักษณะที่มันก็สั้นใช่ไหมคะพอเป็นผู้หญิงมันจะมีเส้นเสียงที่มันเล็กกว่าผู้ชายใช่ไหมเสียงเราก็เลยสูงกว่าเสียงผู้ชายนะคะแล้วก็สายกีตาร์นะคะเราจะเห็นว่าสายที่มันบางกว่ามันจะเกิดเสียงสูงนะคะหลักการจำง่ายๆนะคะถ้ามันจะเกิดเสียงสูงสิ่งนั้นต้องมีขนาดที่มันสั้นมันเล็กมันบางนะคะพวกนี้จะทำให้เกิดเสียงสูงส่วนถ้าทำให้เกิดเสียงต่ำง่ายๆก็คือมันต้องใหญ่มันต้องสูงมันต้องหนามันต้องยาวนะคะถ้ามันจะเกิดเสียงสูงจำง่ายๆนะคะแล้วก็นะคะนักเรียนเราจะเห็นว่าสายกีตาร์ใช่ไหมคะดูที่กีตาร์มันนะคะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับขนาดแค่อย่างเดียวถ้าสมมติว่าหนูเล่นกีตาร์อยู่หนูรู้สึกว่าสายนี้มันเพี้ยนสมมติว่าเสียงมันต่ำไปหนูต้องทำยังไงให้เสียงมันสูงขึ้นเรื่อยๆสมมติว่าสายมันเพี้ยนอยู่สายหนึ่งสายนี้ก็ได้เสียงมันต่ำไปครูอยากทำให้มันแบบเสียงสูงมากขึ้นหนูต้องทำยังไงใครเคยเล่นกีตาร์ไหมถ้าปรับสายต้องปรับยังไงหรือต้องตัดสายออกให้มันสั้นเสียงจะได้สูงอย่างนี้ได้ไหมคะได้ไหมตัดสายกีตาร์ออกได้ไหมไม่ได้ครับต้องทำยังไงลูกปรับระดับออกต้องหมุนปรับให้มันตึงมันหย่อนใช่ไหมคะถ้าสายนั้นมันตึงมากๆนะคะเสียงมันก็จะสูงขึ้นนะคะเพราะว่ามันสั่นได้เร็วขึ้นนะคะแต่ถ้ามันยานถ้าเราอยากให้เสียงมันต่ำลงเราก็แค่ผ่อนเขาเรียกว่าปล่อยให้สายมันหย่อนลงนิดนึงหย่อนลงไปให้มันต่ำลงระยะการสั่นมันก็จะถี่ต่ำกว่ามันก็จะสั่นค่อยๆสั่นนะคะมันก็จะสั่นแบบนี้ก็คือสั่นต่ำกว่าอันนี้มันจะทำให้เกิดเสียงต่ำถ้าเราอยากให้เกิดเสียงสูงเราปรับให้มันตึงถ้าอยากให้เกิดเสียงต่ำเราก็ปล่อยให้มันยานนะคะระยะการสั่นมันก็จะถี่ต่ำกว่านะคะหรือว่าจะเป็นกลองกลองมันจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้สมมุตินะคะครูว่ารูปสวยมากอันนี้เป็นหนังกลองใช่ไหมคะตรงนี้จะมีที่ปรับถ้าครูอยากให้กลองมันมีเสียงต่ำ
เสียงต่ำลงนะคะ ครูก็ต้องปล่อยหนังกลองตรงนี้ให้มันยานลงมาเรื่อยๆยานลงมาอีกนิดนึงนะคะ เสียงกลองมันก็จะเปลี่ยนไปจากที่มันสูงเกินมันก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าครูอยากให้มันสูงขึ้น ครูก็ต้องปรับหนังกลองตรงนี้ให้มันตึงขึ้นไปเรื่อยๆเสียงกลองมันก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงสูงขึ้นนะคะฉะนั้นการปรับให้ตึงให้หย่อนนะคะจะช่วยปรับระดับเสียงต่ำเสียงสูงได้เหมือนกันนะคะหรือว่าเปลี่ยนขนาดถ้าขนาดมันเล็กลงเสียงมันก็จะสูงถ้าขนาดใหญ่เสียงมันก็จะต่ำนะคะเดี๋ยวครูขอถามแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บครูหาก่อน ลูกน้ำธนิดาอยู่ไหมคะ เปิดไมค์คุยกับครูหน่อยค่ะ อยู่ไหมลูก อยู่ค่ะ อยู่นะคะหนูดูเอาใหม่นะเมื่อกี้ได้ฟังหรือเปล่าหนูดูที่รูปของกีตาร์เห็นใช่ไหมคะ หนูเห็นใช่ไหมในโทรศัพท์ เห็นไหมคะ เห็นค่ะ หนูจะเห็นว่าระดับสายมันต่างกันใช่ไหมจากเล็กไปใหญ่ครูถามว่าสายเล็กหรือสายใหญ่ทำให้เกิดเสียงสูงลูก เสียงเล็ก สายเล็กใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้เห็นไหม เห็นค่ะ ระนาดเนี่ยระหว่างอันสั้นเนี่ย อันแรกกับอันยาวเนี่ย อันไหนมันทำให้เกิดเสียงสูงคะ อันสั้น อันสั้น อันสั้นนะคะ ปิดใหม่ได้เลยนะลูก ที่สังเกตง่ายๆก็คือเสียงสูงจะมีขนาดที่มันเล็ก มันสั้น มันบาง มันตึง อันนี้คือเสียงสูงนะคะ ถ้าเสียงต่ำก็ตรงข้ามกับเสียงสูงเลยนะคะต่อมาคือเสียงดังเสียงค่อยเรารู้จักกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะคะ เสียงดังเสียงค่อยก็คือเสียงเบาโอเคไหมเสียงค่อยก็คือพูดค่อยๆพูดเบาๆอย่างนี้เขาเรียกว่าเสียงเบาเสียงค่อยนะคะ ส่วนเสียงดังก็คืออะไรที่มันรู้สึกว่าดังๆนั่นแหละก็คือเสียงดังนะคะซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียงดังเสียงค่อยนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างแต่ละวันเนี่ยที่เราพูดกันว่าใครพูดค่อยพูดดังเนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นเพราะอะไรขึ้นอยู่กับอะไรบ้างน้ำหนักเสียงค่ะ อะไรนะน้ำหนักเสียงใช่ไหม เสียงในการพูดค่ะ น้ำหนักเสียงของการพูดหรือพูดง่ายๆว่าพลังงานจากแหล่งกำเนิดเสียงถ้าเราตะโกนเรียกเหมือนแม่เรียกสมมติว่าแม่เรียกปัญญาวุฒิกินข้าวถ้าแม่พูดแบบบอกปัญญาวุฒิกินข้าวแบบนี้เขาเรียกว่าเสียงค่อยใช่ไหมคะแต่ถ้าเรียกว่าปัญญาวุฒิกินข้าวแบบตะโกนมาเรารู้สึกว่าเราเสียพลังงานไปเยอะเราใช้พลังงานเยอะกว่านะคะอันนั้นจะทำให้เกิดเสียงดังคือต้องใช้พลังงานเยอะๆนะคะถ้าเราตะโกนเราก็เหนื่อยกว่าเราพูดปกติใช่ไหมฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันทำให้เกิดเสียงดังๆนะคะแสดงว่าต้องใช้พลังงานเยอะๆนะคะแล้วก็อะไรอีกมีอะไรอีกนอกจากความแรงของความพลังงานของเสียงมีอะไรอีกคิดว่ามีอะไรอีกคะอันแรกก็คือเดี๋ยวเขียนก่อนสมมติว่ามีเรานั่งเรียนในห้องนะคะสมมติว่าเรานั่งเรียนในห้องครูยืนพูดอยู่หน้าห้องคนที่อยู่หน้าห้องกับคนที่อยู่หลังห้องได้ยินเสียงครูเท่ากันไหมคะไม่เท่ากันครับไม่เท่ากันแสดงว่าคนที่อยู่ใกล้ครูได้ยินเสียงดังหรือเสียงเบาเสียงดังครับคนที่อยู่หลังห้องจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมจะได้ยินเสียงเบาใช่ไหมคะใช่ครับ
ฉะนั้นปัจจัยที่ทำให้เราได้ยินเสียงดังเสียงค่อยอันที่สองก็คือ ระยะห่างของหูเราไปยังแหล่งกำเนิดเสียง ระยะห่างของหูเราสมมติเราอยู่หลังห้อง มันห่างจากเสียงที่ครูพูดอยู่หน้าห้องเท่าไหร่ ถ้ายิ่งอยู่ไกลมากเท่าไหร่เสียงก็จะยิ่งเบาไปเรื่อยถ้าอยู่ใกล้เสียงมันก็จะดังขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับระยะห่างของแหล่งกำเนิดเสียงก็คือครูกับหูของพวกเรานะคะอันที่สองขึ้นอยู่กับระยะห่างใช่ไหมคะอันที่สองคือขึ้นอยู่กับระยะห่างของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ มีอะไรอีกไหมลูกทำไมเราถึงได้ยินเสียงดังเสียงค่อยต่างกัน ขึ้นอยู่กับอะไรอีกคะหนูดูข้อที่หนึ่งนะคะที่ครูบอกว่าพลังงานของการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง ถ้ามันใช้พลังงานมากๆมันก็จะเกิดเสียงดังใช่ไหมไม่ใช่แค่เสียงพูดอย่างเดียวนะคะ ที่ใช้พลังงานเยอะๆอาจจะเป็นเสียงเราตีกลองถ้าเราตีดังๆมันก็สั่นมันก็เสียงดังใช่ไหมอาจจะขึ้นอยู่กับการตีการดีดการเคาะอะไรต่างๆ ถ้าเรายิ่งใช้แรงมากยิ่งใช้พลังงานมากเสียงมันก็จะดังนะคะ ถ้าเราใช้พลังงานน้อยๆนะคะ เสียงมันก็จะเบาๆนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับแค่เสียงพูดอย่างเดียวเสียงเครื่องดนตรีที่เราตีในชีวิตประจำวันหรือว่าเสียงอย่างอื่นอะไรก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าใช้พลังงานเยอะๆอันนั้นจะทำให้เกิดเสียงดัง มีอะไรอีกไหมคะ นอกจากสองอย่างนี้มีไหมนักเรียนว่าขนาดมันมีส่วนทำให้ได้ยินเสียงดังเสียงค่อยต่างกันไหมคะ ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียงอะลูกเกี่ยวไหม มีค่ะ ถ้าขนาดมันเล็กๆสมมติว่าหนูมีลำโพงบลูทูธเล็กๆอยู่หนูเปิดดังสุดระหว่างหนูมีลำโพงใหญ่ๆเลยตั้งอยู่แล้วกดแค่นิดเดียวอันไหนมันดังกว่า อันใหญ่ ใช่ไหมคะ บางทีมันขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดเสียงของเราด้วยนะคะว่าขนาดของมันเล็กหรือใหญ่ ถ้ามันขนาดมันเล็กนะคะ มันก็เหมือนกับว่าพลังงานมันมีน้อยอะคะ่ะมันก็เลยส่งออกมาน้อย แต่ถ้ามันมีขนาดที่มันใหญ่ๆใช่ไหมมันก็จะทำให้เกิดเสียงดังให้เราได้ยินชัดเจนนะคะมีอะไรอีกไหมคะ นอกจากสามอย่างนี้มีขนาดใช่ไหมมีอย่างอื่นอีกไหมลูก ทำไมเราถึงได้ยินเสียงดังเสียงค่อยต่างกันอีกสมมติว่าหนูอยู่ที่เงียบๆในห้องคนเดียวกับหนูไปอยู่ที่เอ่อที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตอะไรสักอย่าง แต่ครูพูดด้วยเสียงที่เท่าเดิมระหว่างครูไปยืนพูดต่อหน้าหนู ระหว่างตอนที่หนูอยู่ในห้องกับอยู่หน้าเวทีอันไหนได้ยินชัดกว่ากัน หน้าเว ใน ที ห้อง ครับ ฮะเดี๋ยวอย่าเพิ่งหน้าเวทีครูไม่ได้ยืนบนเวทีนะครูยืนข้างๆหนูนี่แหละแต่ครูพูดเสียงเท่าเดิมเท่ากับที่ครูพูดในห้อง สมมติว่ามีเพลงดังๆอยู่ครูก็พูดกับหนูได้ยินครูไหม ไม่ได้ยินครับ ไม่ได้ยินใช่ไหมคะ ฉะนั้นต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ถ้าสภาพแวดล้อมตรงนั้นมันเงียบนะคะ หนูก็จะได้ยินเสียงที่มันชัดเจนเสียงดังดีนะคะ แล้วก็ถ้าหนูไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันมีเสียงดังเสียงรถเสียงเครื่องบินเสียงนู่นเสียงนี่ทั้งที่ครูก็พูดเท่าเดิมหนูก็จะได้ยินเป็นเสียงเบาหรือว่าจนไม่ได้ยินเสียงครูเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมตรงนั้นด้วยนะคะ
มีอะไรอีกไหมคะหนูคิดว่ามีอะไรอีกไหมที่ทำให้เราได้ยินเสียงดังเสียงค่อยแบบแตกต่างกันเดี๋ยวครูลบก่อนดีกว่า ครูจะสุ่มแล้วนะคะ ขออนุญาตถามนะคะแป๊บนึงนะคะปิดไมค์ให้ครูด้วยนะคะครูขออนุญาตปิดไมค์ให้ครูด้วยนะลูกใครไม่ได้ปิดไมค์ให้ครูด้วยนะคะทัศนาชัยอยู่ไหมลูกอยู่ไหมคะอยู่ไหมเอ่ยธนาชัยใช่ไหม ครับ ธนาชัยลูก ครับ แป๊บนึงนะใครยังไม่ได้ปิดไมค์ของธนาชัยคนเดียวใช่ไหมธนาชัยคะ ครับ ปัจจัยที่ทำให้เราได้ยินเสียงดังเสียงค่อยมันมีอะไรบ้างลูกทำไม ขนาด อะไรนะ พื้นที่ครับ พื้นที่คืออะไรหมายถึงสภาพแวดล้อมเหรอลูก ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะ ถ้าอยู่ที่เสียงดังจะได้ยินเสียงครูเป็นยังไง ดังครับ ถ้าอยู่ในที่สภาพแวดล้อมที่แบบมีแต่เสียงรถเสียงเรือเสียงเครื่องบินอย่างเงี้ยหนูจะได้ยินเสียงครูแบบไหนเบาหรือค่อยหรือว่าดัง ค่อยครับ เสียงค่อยธนาใช้ปิดไมค์เลยลูกเคนโนใช่ไหมใช่เคนโนไหมคะ ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อนตอบไปแล้วว่าสภาพแวดล้อมหนูมีอะไรอีกไหมมีอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้เราได้ยินเสียงดังเสียงค่อยอีกไหมคะ ระยะความห่างของเสียงครับ อะไรนะคะ ระยะความห่างของเสียงครับ ระยะห่างใช่ไหมคะ ครับ ปิดไมค์ได้เลยลูกแป้งพี่คำพรใช่ไหมคะใช่ไหมลูกใช่ไหมเอ่ยมีอะไรอีกไหมคะเพื่อนเสนอมา2 อย่างแล้วมีอะไรอีกไหมคะ ขนาดครับ ขนาดมีคนตอบให้เพื่อนไหมเนี่ยแป้งลูกแป้งคะเมื่อกี้เหมือนเป็นผู้หญิงแต่ทำไมตอบเป็นผู้ชายอย่าเพิ่งนะ ผมบูมฮะ บูมเป็นคนตอบ บูมเป็นคนตอบโอเคค่ะบูมครูก็ว่าอยู่ว่าแป้งทำไมเป็นผู้ชายขนาดของแหล่งกำเนิดเสียงแป้งเอาคำถามใหม่นะทุกคนปิดไมค์มีแป้งคนเดียวที่เปิดไมค์โอเคไหมแป้งคะได้ยินครูไหมลูกแป้งอยู่ไหมคะอยู่โอเคแป้งอยู่นะคะเสียงสูงรู้จักเสียงสูงใช่ไหมเสียงสูงต้องสั่นด้วยความถี่สูงหรือว่าความถี่ต่ำคะ ความถี่สูงค่ะ ความถี่สูงค่ะถูกต้องนะคะปิดไมค์ได้ลูกรอดตัวไป เดี๋ยวหาก่อนปัญญาวุฒิใช่ไหมคะอยู่ไหมเอ่ยเด็กชายปัญญาวุฒิอยู่ครับอยู่ค่ะโอ้โหพัดลมมาเต็มเลยลูก นี่ครับ อยู่ใกล้พัดลมครับ โอเคได้ยินเสียงครูนะฟังครูนะคะเสียงต่ำจะเกิดจากการสั่นด้วยความถี่ต่ำหรือความถี่สูงลูก
ความถี่ต่ำครับ ความถี่ต่ำเสียงขนาดของแหล่งกำเนิดเสียงต้องเป็นยังไงเล็กหรือใหญ่ ความถี่ต่ำต้องเล็กหรือต้องใหญ่ เล็กครับ ความถี่ต่ำนะลูกเกิดเสียงต่ำ ใหญ่ครับ ใหญ่ ต้องใหญ่ ครับ ต้องหนา ต้องยาวใช่ไหมคะอะไรก็ตามที่ทำต้องใหญ่ต้องหนาต้องยาวอันนั้นคือเกิดเสียงต่ำนะลูกนะปิดไมค์เลยลูกปิดไมค์เลยนะคะสำหรับวันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมคะถามได้นะลูกใครไม่รู้ว่าเสียงสูงเสียงต่ำเป็นยังไงเสียงดังเสียงค่อยมันเป็นยังไงมีใครสงสัยไหมคะเงียบกริบ ไม่มีครับ ไม่มี สรุปง่ายๆว่าถ้าสั่นด้วยความถี่ต่ำทำให้เกิดเสียงต่ำสั่นด้วยความถี่สูงทำให้เกิดเสียงสูง ส่วนเสียงดังเสียงค่อยก็คือจะเป็นเสียงที่เราได้ยินนะคะว่ามันดังหรือเปล่าว่ามันเบาหรือเปล่าก็คือเป็นระดับเสียงที่เรากำหนดนะคะว่ามันดังหรือว่ามันค่อยแค่นั้นนะคะ ส่วนปัจจัยที่ทำให้เราได้ยินเสียงดังเสียงค่อยต่างกันนะคะในทุกวันเนี้ย1ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง2ก็คือขึ้นอยู่กับพลังงานที่ใช้ถ้าใช้พลังงานมากๆเช่นตีแรงๆพูดดังๆตะโกนเรารู้สึกว่าเราใช้พลังงานเยอะอันนั้นคือทำให้เกิดเสียงดังนะคะแล้วอันที่3ก็คือระยะห่างของหูเรากับแหล่งกำเนิดเสียงถ้าเราอยู่ไกลเสียงก็จะเบาถ้าเราอยู่ใกล้เสียงก็จะดังนะคะแล้วก็อันที่4นะคะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมณตรงนั้นนะคะถ้าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่มันเสียงดังนะคะเราจะได้ยินเสียงที่เราต้องการจะฟังเบาถ้าสภาพแวดล้อมตรงนั้นมันไม่มีเสียงมันเงียบสงบเหมือนอยู่ในห้องสมุดอยู่ในห้องคนเดียวมันเงียบพอเราต้องการที่จะฟังเสียงอะไรสักอย่างเราจะได้ยินเสียงดังชัดเจนไม่มีเสียงอะไรรบกวนนะคะมีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ไม่มีใครสงสัยอะไรนะคะไม่มีครับ ไม่มีค่ะวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะโอเคไหมไม่มีงานนะลูก สวัสดีครับ ยังไม่มีงานนะคะโอเคนะคะ สวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะ